ใจกันถ้าห่างไปบ้างนะปีนี้ก็ขอให้กลับมาใกล้ชิดกันปีนี้ผมขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะแน่นอนที่สุดสำหรับการจัดงานของเราในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าขาดการร่วมมือกันทั้งจากพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสปอนเซอร์ของเราด้วยค่ะ